บ๊ายบายจะไปทำงานแล้วเหรอครับเฮ้ยเดี๋ยวหัวโขก พี่สายบ๊ายบายบ๊ายบายไปทำงานไปออกกำลังกายบ๊ายบายบ๊ายบายครับตั้งใจทำงานนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายเมื่อกี้ป้อนแม่ด้วยป้อนไหนไหมขอมามีกินได้ไหมครับขอมามีแล้วเขามีความสุขมากเขาป้อนแม่เสร็จแล้วเขายิ้มเรื่องอะไรครับเนี่ยดิเขายิ้มอ่ะเขามีความสุขอ่ะเหมือนแบบเปลี่ยนเลนไปเลยเอาใจแม่อ่ะเนี่ยป้อนกันเองป้อนกันเองแบ่งปันกันอ่ะดูรักกันน่ะลูกเชื่อเย็บลูกไม่แกล้งกัน